วัสดีครับพี่น้องครับมาพี่น้องมาพอกันเวลาหิวอีกที่เก่าใส่ลูกชิ้นหมูครับลูกชิ้นหมูเอ็นหมูแล้วก็มีไข่ต้มมา